วันนี้ผมจะมาแนะนำทีมกระดูกทีมสายฟรียอดนิยมที่หลายๆคนอยากจะรู้ว่าปั้นยังไงถึงจะจบแล้วใช้ได้ยาวคลิปนี้เดี๋ยวมาดูของผมกันดีกว่าว่าผมเนี่ยแนวทางสายเติมน้อยผมเล่นทีมกระดูกเป็นยังไงจัดทีมต้องหาตัวอะไรในอนาคตอีกบ้างนั่นเองนะคุณผู้ชมและสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่กำลังมองหาร้านรับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยไม่รีฟันบริการตลอด 24 ชั่วโมง เติมถูกเติมไว ผมขอแนะนำร้านจอนชาวไร่เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะพาคุณผู้ชมมาดูทีมกระดูกของผมนะว่าตัวอะไรที่สามารถปั้นแล้วใช้ได้ยาวๆแล้วเอ็นเกมสำหรับทีมกระดูกเนี่ยเราต้องรอตัวอะไรอีกบ้างเดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยนะในส่วนของตัวละครผมวันนี้เนี่ยมันจะมีตัวหนึ่งที่ผมใกล้จะทำให้สำเร็จทีมกระดูกได้แล้วนั่นก็คือตัวของจริงผมก็เลยจะมาทำเนี่ยแบบแนะนำว่าทีมกระดูกทีมนี้เราเล่นง่ายแค่ไหนเดี๋ยวเบื้องต้นนะครับผมขอไปทำเทพตัวจริงเนี่ยให้จริงขึ้นเป็นเทพตัวจริงขั้น2ก่อนนะครับเพราะว่าขั้น3มันก็จะจบแล้วและผมขาดตัวจริงเนี่ยอีกแค่ตัวเดียวผมมี5ตัวแล้วนะครับไม่ใช่มี5ดาว1ตัวนะครับขาดอีกแค่ตัวหนึ่งอีกประมาณสัก10วันน่ะสำเร็จเลยนะครับขั้น3นะคุณผู้ชมก็ทำการปลดไปเลยนะครับนี่เห็นไหมสุดยอดคุณผู้ชมแล้วไอ้ตรงนี้นะครับสลับมาที่อันนี้ก่อนเพราะว่าผมอะเล่นจริงทีมกระดูกบ่อยนะครับก็จะสลับมาเป็นอนาโทเวลเพราะว่าในทุกๆที่เราได้รับคำพูดสุดท้ายจะได้รับสปีดโจมตีเพิ่ม 16% เป็นระยะเวลา2 วิมันได้รับคำพูดสุดท้ายค่อนข้างขี่อยู่ละดังนั้นหมายความว่าตัวจริงผมสามารถที่จะแบกดาเมจได้แบบ 100% แล้วก็สามารถแบกทีมได้เลยทีมเบื้องต้นทีมกระดูกที่เราจะสามารถใช้ได้แบบ NN เลยนะครับมันก็จะเป็นทีมประมาณไหนมันจะเป็นทีมประมาณนี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยให้ดูก่อนนี่นะครับแล้วมันจะมีตัวไหนอีกบ้างนี่นะครับเอาแบบจบง่ายๆนะครับเพราะว่าตอนนี้เรามีตัวดาเมจ2ตัวแล้วคือถ้าเราเป็นสายเติมน้อยจริงๆตัวละคร PP มีค่อนข้างเยอะอนูบิสนะครับดาวไม่ต้องสูงมาก1ดาวแดงนะครับก็สามารถเล่นได้และก็จะมีตัวชิงหลงนะครับที่เราเนี่ยเอามาเป็นตัวแทงให้กับทีมได้แล้วทำให้ทีมเนี่ยไม่ตายง่ายนะครับในตัวต่อมานะครับก็จะเป็นชิบิโมซึ่งตัวนี้นะครับเป็นสายฮิลที่ดีมากๆเพราะทีมกระดูกค่อนข้างหาฮิลยากใช่ปะแล้วตัวต่อมานะครับก็จะเป็นตัวเมดูซ่าตัวนี้มี CC มีดาเมจนะครับในดาเมจเนี่ยถ้าเรายัดอุปกรณ์ที่เป็นพวกตัวดาเมจมันจะทำดาเมจได้ค่อนข้างสูงเลยเนาะดังนั้นเอามาเป็นตัวดาเมจรองได้ปั่นป่วนมี CC ที่อะไรประมาณนี้และก็ต่อมาจริงนะครับในการเรียงลำดับถ้าไม่ตายนะครับผมเนี่ยก็จะใช้เป็นประมาณนี้เลยนะคุณผู้ชมนี่นะครับแบบนี้ไปเลยไม่ต้องไปอะไรมากอนุบิสมันค่อนข้างถูกอยู่แล้วนะครับเพราะว่าคำพูดสุดท้ายค่อนข้างเยอะเนาะดังนั้นทีมแค่ประมาณเนี้ยคุณผู้ชมสามารถที่จะเล่นได้แบบยาวๆแล้วนะถ้าถามว่ากาลิกูลามันจะเก่งกว่าพี่มันเก่งมากมันมีบัฟโจมตีด้วยดังนั้นนะครับถ้าสำหรับสายฟีสายน้อยแค่เนี้ยเล่นได้แล้วนะครับมันสามารถไปได้แบบไกลๆมากแล้วผมลองตีดูนะค่าพลังห่างกันแบบประมาณเนี้ยมันก็ยังเล่นได้สบายอยู่เด้อคือเราปั้นตัวดาเมจให้มันเป็นตัวแบกอย่างจริงเนี่ยยังคงใช้ได้อีกยาวๆแล้วก็สามารถที่จะไปได้อีกยาวๆเพราะว่าตอนนี้ในอาวุธเทพเนี่ยอาวุธลับยังไม่มาเลยมันยังสามารถแบกดาเมจแบบเป็นตัวหลักๆได้ดูดเลือดก็เก่งเนาะเห็นไหมคือมันแบบเป็นอะไรที่เก่งมากนะครับแค่นี้เราก็ถึกแล้วทีมเราเห็นปะ ยิ่งตัวซับนะจริงๆมีตัวเดียวก็พอแล้วมีแค่ชิบิโมเนี่ยก็พอแล้วก็จะเปลี่ยนตัวอนาคตที่จะเป็นตัวอะไรเนี่ยมาแทนตัวกาลิกูลาก็ได้นะครับนี่มาเบื้องต้นนะครับมันอาจจะยังไม่แรงมากแต่ว่าถ้ามันเก็บสแต็กได้เมื่อไหร่มันถึงจะแรงแบบขึ้นเรื่อยๆนะคุณผู้ชมเราเอาตัวชิบิโมเนี่ยมาช่วยเสกมอนทำให้ตัวของคำพูดสุดท้ายมันจะได้แบบเพิ่มกันไวๆหน่อยเนาะ เด้งทีหนึ่งคือเด้งแบบเยอะมากแล้วเด้งเกือบเต็มคุณผู้ชมคือแบบไปละ16 17 18แล้วนะครับเห็นไหมมันเด้งตลอดยังไงไอความเร็วโจมตีมันได้แบบตลอดอยู่แล้วนะครับในช่วงระยะเวลา30วิเนี่ยยังไงความเร็วโจมตีก็บูทให้ตัวของจริงเนี่ยเน้นๆอยู่แล้วนั่นเองเห็นไหมเมดูซ่าผมไม่ได้ยัดดาเมจแบบเพียวๆนะมันยังสามารถสร้างดาเมจได้ขนาดเนี้ยชิงหลงนะครับมีความถึกในตัวและบวกทำให้ทีมนั้นตายยาก
และก็จะมีตัวของเจ้าตัวชิบิโมเป็นตัวซับนะครับที่มีทั้งการช่วยทำการให้มอนเนี่ยมันแข็งแกร่งยิ่งขึ้นนะครับตายยากขึ้นมีดาเมจด้วยแถมมันยังมีสกิลฮิลเลือดที่ค่อนข้างดีแต่จะให้ดีกว่านี้มันจะต้องมีในส่วนของดาวอยู่ที่1ดาวแดงพรุ่งนี้ผมจะทำ1ดาวแดงได้ก็จบแล้วนะครับสามารถเล่นได้เลยคอนเทนต์แบบสายน้อยๆนะคุณผู้ชมและก็จะมีตัวของอนุบิสในตัวนี้นะครับถ้ามันไปเล่นกับทีมอื่นมันจะไม่เก่งแต่ถ้าเราเอาเล่นทีมกระดูกเนี่ยช่วง1ดาวแดงก็เล่นได้แล้วนะครับนี่เห็นไหมแล้วก็กาลิกูลานะครับมีสกิลบัฟดาเมจที่ค่อนข้างดีเวลามีในส่วนของโทเทมเนี่ยมันก็จะมีการบัฟดาเมจด้วยนะครับนี่เห็นไหมดีนะดังนั้นนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยคุณผู้ชมก็จะให้ดูอีกสักรอบหนึ่งนะครับนับคือดาเมจมันยังล้นมากนะสำหรับทีมกระดูกตอนนี้เพราะว่าถ้าเราจะปั้นเมดูซ่าโดยที่ไม่เอาจริงก็เล่นได้เลยนะเว้ยแต่ว่าตอนเนี้ยเรามีจริงด้วยมันเป็นกายซะว่าดาเมจมันล้นแบบเวอร์ไปเลยนะครับแต่มันจะอาจแบบว่ามีตัวแท้งที่ต้องพึ่งพาจริงในการเจาะเกาะนิดนึงเพราะจริงเจาะเกาะค่อนข้างสูงไม่งั้นเมดูซ่ามันจะซอยนานไปหน่อยเนาะเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ประมาณ40วิจบเกมนึงอะไรแบบนี้นี่เองเนาะคุณผู้ชมเห็นไหมก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับไม่ต้องไปอะไรมากเราเล่นทีมแบบประมาณเนี้ยสำหรับใส่พีงบน้อยผมก็ให้ดูแบบเต็มไปแล้วนะครับเพราะว่าถามผมเล่นยังไงผมเล่นแค่2ทีมครับทีมน้ำกับทีมกระดูกทีมน้ำผมเล่นเป็นแบบนี้นะครับและทีมกระดูกผมเล่นแบบนี้เล่นได้ไหมพี่คือบอกเลยว่าสบายไม่ต้องไปหาตัวอะไรเพิ่มแล้วเข้าใจไหมสำหรับส่วนตัวผมเนี่ยแค่นี้มันก็ได้แล้วมันจะต้องไปหาตัวอะไรมายัดอีกถ้าผมสุ่มตัวใหม่สมมุติว่าผมสุ่มตัวอื่นๆมาผมยังคิดไม่ออกเลยว่าผมเอามาลงทีมจะแทนตัวไหนดีตัวนั้นก็คอมโบได้ดีอย่างตัวของไครอนเนี่ยก็ยังคอมโบกับตัวจริงได้ดีเพราะว่าไครอนนะครับมันเป็นตัวสนับสนุนจริงค่อนข้างแบบดีมากยิ่งจริงตีเร็วดาเมจยิ่งพุ่งดังนั้นนะครับก็เลยไม่คิดว่ามันจะต้องเอาตัวไหนมาแทนสรุปก็คือชิบิโมมาต้องเอาไปแทนกาลิกูลาแล้วใส่ไครอนนะครับเพิ่มไปเนาะเนี่ยดาเมจมันล้นแล้วนะครับสำหรับของผมมันล้นจริงๆนะคุณผู้ชมไม่ใช่มันไม่ล้นมันล้นจริงๆนะครับแบบยังผ่านได้สบายแต่ผมไม่ค่อยดันแค่นั้นนั่นแหละเนาะเห็นไหมก็จะเป็นแบบนี้ในอนาคตถ้ามันจะมีตัวเก่งๆบักๆจริงๆเนี่ยเราค่อยไปดูตอนนั้นก็ได้นะครับแต่ว่าตอนเนี้ยแค่เนี้ยมันก็เล่นได้แล้วดังนั้นนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยผมเองก็จะมาแนะนำทีมกระดูกของผมให้ดูหน่อยนึงว่าเนี่ยนะครับทีมกระดูกของผมเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้ตัวหลักตั้งต้นอย่างที่ผมเคยบอกคุณผู้ชมไปตลอดเลยนะครับว่าเดี๋ยวเรารออาวุธเทพจริงมาอาวุธลับจริงมาเราก็ปลดเทพตัวจริงขั้น3ได้หยุดเลยไหมพี่มันแบกถึงขนาดนี้แล้วนะหยุดเลยนะครับแล้วไปปั้นตัวอื่นไปกวาดเศษตัวอื่นอย่างเช่นตอนเนี้ยผมกำลังกวาดเศษพวกตัวหงไฟชิบิโมอยู่นะครับเพราะว่าตัวละครมันเอามาคอมโบกับทีมหนึ่งได้อย่างชิบิโมพี่จะหยุดไหมไม่หยุดนะครับเดี๋ยวผมทำต่อเพราะว่าขั้นต่ำมันต้อง1ดาวแดงว่ะมันถึงจะแบบเก่งเห็นผลเลยกับทีมกระดูกนั่นเองคุณผู้ชมแถมเวลาเราจะไปเล่นทีมเขียวทีมลมเนี่ยเราก็สามารถเอาชิบิโมไปเล่นได้นะครับดังนั้นคุณผู้ชมพิจารณาทีมไว้ได้ดีแต่ถ้าใครเล่นทีมกระดูกแล้วเป็นสายฟรีสายเติมน้อยเล่นตามที่ผมเนี่ยได้แนะนำไปเลยแค่นี้เล่นได้นะครับผมเองก็ทำให้ดูแล้วว่ามันเล่นได้นั่นเองคุณผู้ชมดังนั้นนะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยสำหรับคลิปนี้นะครับคงไม่มีอะไรมากเดี๋ยวเราเอาไว้เจอกันวันที่ตัวใหม่เข้าแล้วกันตอนผมทำตัวชิบิโมเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มาทำให้ดูนะว่าเราทำไปกี่ดาวนะครับวันนั้นเดี๋ยวค่อยรีวิวทีเดียวไปเลยเนาะดังนั้นนะครับก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับคลิปนี้คงไม่มีอะไรไปมากกว่านี้แล้วก็คงจะต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วสวัสดีครับ